สดีค่ะทุกคนและนี่ก็คือรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมในอิตาลีค่ะพี่แพมขณะนี้มาถึงที่เมืองเซียนาแล้วนะคะในแคว้นทัสคานีเซียนาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางเลยค่ะของทัสคานีแล้วก็ลงมาทางใต้นิดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แพมขับรถมาจากที่พักประมาณ45นาทีนะคะเมื่อเช้านี้แล้วก็ได้ที่จอดรถอย่างดีค่ะอันนี้เป็นที่จอดรถในเมืองเซียนาค่ะทุกคนคะทราบไหมว่าพี่แพมทำไมถึงมาเมืองเซียนานี้เซียนาเป็นเมืองเก่าแก่ค่ะจะมีวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงยุคเมดิวัลนะคะแล้วก็ต่อไปถึงยุคเรเนซองส์นะคะช่วงเมดิวัลเป็นปีอะไรทุกคนคงสงสัยจะเป็นปีประมาณ476 AD ค่ะแล้วต่อเนื่องไปจนกระทั่งถึงปี 1400 ทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยที่พี่แพมเลือกมาที่นี่เพราะว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่มากๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวิหารหรือสิ่งก่อสร้างต่างๆก็คือจะเก่าแก่ที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเดี๋ยวพี่แพมจะพาไปดูวิหารนะคะเลยแล้วก็จากพาร์กิ้งลอตนี่ก็จะมีบันไดเลื่อนค่ะไม่ต้องเดินขึ้นดูสิคะแต่ว่าทุกคนต้องมาเร็วๆนะคะเพราะว่าสถานที่จอดรถจะเต็มได้ง่ายๆในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะแค่นี้พี่แพมก็ดีใจแล้วค่ะเห็นศิลปะบนฝาผนังค่ะเป็นเซรามิกนะคะเท่มากเลยอ่ะเป็นเมืองที่สวยมากๆค่ะพี่แพมชอบมากเลยทำให้นึกถึงเมืองลูก้าที่พี่แพมไปเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาในแคว้นทัสคานีเช่นกันค่ะจะมีพวกสิ่งก่อสร้างที่เป็นสีอิฐแบบนี้เห็นแล้วขลังมากค่ะและแล้วก็มาเจอไทยมัสซาจค่ะที่นี่คนไทยนี่ไปทุกที่จริงๆนะคะนับถือมากๆตอนนี้พี่แพมก็เดินอยู่ในเมืองเซียนานะคะที่มีกลิ่นอายของความเป็นเมดิวัลแล้วก็เรเนซองส์พี่แพมชอบสถาปัตยกรรมพวกสิ่งก่อสร้างที่สุดในโลกเพราะว่าทุกคนลองดูสิคะว่าตึกเนี่ยซึ่งเก่ามากนับร้อยนับพันปีแต่ว่าปัจจุบันเขาก็มาทำเป็นร้านค้าต่างๆซึ่งความต่างระหว่างพีเรียดเนี่ยมันทำให้เมืองนี้มีเสน่ห์มากๆแล้วก็มีความเป็นศิลปะจริงๆค่ะอิตาเลียนเขาเก่งจริงๆค่ะที่ว่านำศิลปะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย
มาผสมประสานกันได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาปัตยกรรมในเรื่องของอาร์ตพีซอะไรต่างๆเนี่ยเขาเอามารวมกันได้แล้วก็ดูดีไปซะทุกอย่างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนในวันนี้ที่แพมให้ดูเป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น แต่ว่าในคราวหน้า EP ต่อไปพี่แพมจะพาไปดูโบสถ์อันสวยงามที่สุดในเมืองนี้ค่ะ และในวันนี้พี่แพมก็ต้องขออนุญาตกราบลาทุกคนไปก่อน และต้องขอบพระคุณมากที่ได้ติดตามชมมาโดยตลอด ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะและมีความโชคดีในทุกๆเรื่องและทุกๆวันค่ะบ๊ายบายค่ะ